เห็นไหมลูกวันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2566 นะคะ วันนี้เป็นการฉีดฮีมาพลัสนะคะ รอบที่ 5 เข็มที่ 9 ค่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ เวลา 10 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณนะคะได้ละถอดพุงได้เลยค่ะคุณเขอแล้วก็จะทำการวันนี้จะฉีดยางสายมือของคุณแม่นะคะ